สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอบางสะพานนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่ข้างทะเลริมทะเลมาลองหมวกใหม่ครับทำหมวกใส่กล้องไม่รู้มันจะเห็นไหมนะดูสิ่งรอบข้างเล่นข้างทะเลเลยเอาอย่างนี้เลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรอแป๊บหนึ่งนี่นะครับเครื่องบิน F22ยังไม่เสียบแบตเลยยังไม่เตรียมพร้อมเป๊บเครื่องไม่รู้พร้อมไหมนะคาดว่าน่าจะเห็นอยู่นะกล้องเฟืองรูดเซอร์โวรูดนะครับตัวนี้โอ้โหเกือบต้นไม้เกือบยอดไม้เมื่อกี้กล้องไม่รู้เห็นไหมนะบินล่อนก่อนครับ
บินนิ่งบินนิ่งโอ้โหจอดลงจอดก่อนที่นิดเดี๋ยวแบตจะหมดตึบโอ้โหดินทรายเต็มเลยลำไม่สวยนะครับทำอีกไม่เลยไว้บินเล่นเฉยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ